เหรอไปอุโมงค์ลมมาหน่อยแล้วโอ้โหพี่ต่อเนี่ยฟิตจริงๆลูกพี่ทำซีนมาแล้วเดี๋ยวให้เคนายขึ้นได้นะครับหลังจากที่เสร็จแล้วจะได้เมื่อไหร่เราในเรื่องของบ้านนะในเรื่องของบ้านตอนนี้ในส่วนของเครื่องบินมีการเก็บ DNA โดยพิสูจน์หลักฐานแล้วก็นำสุนัขเคนายมาดูในเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับที่กำลังเก็บพยานหลักฐานในตัวเครื่องบินอยู่เครื่องบินลำนี้มีความเชื่อมโยงกับตัวตู้ห่าวหรือในทุนจีนสีเทายังไงอะคะท่านผู้ช่วยท่านรองโจ๊กท่านให้ท่านรองโจ๊กก็ดีคือจากการสืบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐานโดยท่านรองต่อศักดิ์เนี่ยท่านลงไปสืบสวนตรวจค้นนะครับนะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานมาทั้งหมดนะครับนะผมเองก็รับผิดชอบในเรื่องของการสอบสวนขยายผลนะจากการที่ท่านต่อศักดิ์เนี่ยลงไปสืบสวนขยายผลสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ค้นทั้งหมดนะครับก็วันนี้เนี่ยในเรื่องของการไล่ตรวจสอบข้อมูลนะครับเชิงลึกเนี่ยก็บอกว่าเครื่องบินลำนี้ใช้ชื่อของบริษัทนะครับนะซึ่งมีตู้ห่าวเนี่ยเป็นกรรมการบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทชื่อบริษัทโมเดิร์นลาเทคนะซึ่งบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทชื่อโมเดิร์นลาเทคนะครับนะซึ่งมีนายตู้ห่าวเนี่ยเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นนะและเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เครื่องบินลำดังกล่าวถึงเชื่อมโยงกับตู้ห่าวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเชื่อมโยงแล้วเนี่ยนะเราจึงต้องวันนี้เราจึงต้องตรวจสอบทั้ง DNA นะคือวันนี้เรื่องตรวจยึดนะครับท่านเลขาธิการปปสเนี่ยได้มีคำสั่งยึดเครื่องบินดังกล่าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยใช้อำนาจของปปสนะครับเพราะฉะนั้นทรัพย์ดังกล่าวก็อยู่ความดูแลของปปสนะครับวันนี้ท่านเลขาธิการปปสเนี่ยก็มอบหมายท่านผู้บริการสำนักงานตรวจสอบทรัพย์สินนะครับของปปสมาร่วมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของตำรวจเราเนี่ยก็ร่วมกับทางสำนักงานปปสสำนักงานปปงนะครับโดยมีท่านผู้ช่วยเลขาธิการปปงนะอยู่ตรงนี้นะครับก็ร่วมกันในการตรวจสอบพยานหลักฐานก็คือตั้งแต่การเก็บ DNA นะครับสารเสพติดนะครับนะการใช้สุนัขดมกลิ่นเพื่อตรวจสอบเรื่องสารเสพติดการเก็บ DNA นั้นเป็นการบ่งชี้ว่าใครนั่งลำนี้บ้างนะครับยังไงมันต้องมีส่วนที่ตรงนะครับใครนั่งก็ต้องมี DNA คนนั้นปรากฏอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสืบสวนเนี่ยวันนี้ถ้ารองต่อศักดิ์เนี่ยท่านสืบสวนไปไกลแล้วนะครับแต่ว่าในการนำข้อมูลจากการสืบสวนที่รองต่อศักดิ์สืบสวนเนี่ยเอาเข้ามาบรรจุในสำนวนสอบสวนเนี่ยก็คือการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับนะวันนี้ก็จากการที่จากการสืบสวนนะครับจากการตรวจค้นรองต่อศักดิ์เนี่ยเมื่อวานเราก็มีการขอหมายจับนะจับกลุ่มนายโทนี่นะครับนะซึ่งเป็นเจ้าของสเปซพับซึ่งเป็นเจ้าของสเปซพับนะเป็นผับหนึ่งนะครับก็ในกระบวนการที่บอกแล้วว่าตู้ห่าวจับแล้วนะครับยู่ฉางเฟยจับแล้วโทนี่เป็นอีกหนึ่งรายที่จับนะครับนะแล้วก็เดวิดก็จับแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เหลือหมิงคนเดียวที่ยังเล่นรอดไปได้โดยการหลบหนีออกนอกประเทศไทยซึ่งเราจะทำเป็นหมายจับอินเตอร์โปลต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการขยายผลและออกหมายจับนายโทนี่นะครับนะวันนี้เราขอมั่นหมายค้นทั้งหมด34จุดนะครับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือเรื่องของนอมินีนะครับเรื่องของทรัพย์สินวันนี้รวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดในบ้านของตู้ห่าวเนี่ยเราไปพบในหมู่บ้านเดียวกันเพิ่มอีก3หลังนะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงโมเดิร์นเจมนะที่เป็นบริษัทของตู้ห่าวสมัยที่ทำทัวร์แล้วรถยนต์ประมาณสัก100 กว่าคันแล้วที่ดินอีกเพราะได้วันนี้ทรัพย์สินที่ยึดได้เนี่ยซึ่งท่านรองต่อศักดิ์นำกำลังเข้าไปตรวจค้นแล้วก็ยึดร่วมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับเฉพาะวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นรวมของเก่าประมาณ1,000 กว่าล้านก็ประมาณ 5,000 กว่าล้านแล้ว
นะครับ ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะรายงานทรัพย์สินไปยังปปสนะครับแล้วก็ปปงนะครับนะเพื่อดำเนินการเรื่องทรัพย์ต่อไปนะครับ อันนี้ถาม